นิวทอล์กวันนี้นะครับมาในหัวข้อเงินเดือน15,000ซื้อบ้านได้ไหมปัญหาคาใจของใครหลายๆคนที่อยากจะมีบ้านสักหลังเป็นของตัวเองและมีฐานเงินเดือนประมาณ 15,000 ถึง 20,000 บาทวันนี้ไปดูวิธีคำนวณสินเชื่อวิธีการเลือกบ้านต้องดูบ้านแบบไหนทำเลประมาณไหนบ้านในราคาที่สามารถกู้ได้ของฐานเงินเดือนนี้จะต้องได้อะไรบ้างทุกอย่างมีคำตอบอยู่ในนิวทอล์ก EP นี้เลยไปดูกันเลยครับอันดับแรกทุกคนเรามาเริ่มกันที่การดูวิธีการคำนวณเงินกู้ของผู้ที่มีฐานเงินเดือนประมาณ 15,000 บาทกันก่อนแต่ก่อนจะไปดูรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องเราด้วยนะครับหัวข้อแรกครับทุกคนมาดูวิธีการคำนวณวงเงินกู้ของผู้ที่มีฐานเงินเดือนประมาณ 15,000 บาทกันก่อนอันนี้มันเป็นกระบวนการคิดคำนวณที่ธนาคารเขาจะเรียกว่าอัตราการปล่อยสินเชื่อของธนาคารนะครับเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้ไปคำนวณกับรายรับของเราไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน 15,000 เงินเดือน 20,000 30,000 จะใช้หลักการเดียวกันหมดนะครับซึ่งธนาคารนะครับก็จะมีการคิดคำนวณวงเงินที่จะปล่อยกู้เนี่ยจากสัดส่วนรายรับกับสัดส่วนหนี้สินของเรามาคำนวณกันทีนี้เขาคำนวณกันอย่างไรทุกคนครับมันจะมีวิธีการคำนวณที่เรียกว่า DSR หรือว่า Debt Service Ratio อยู่ซึ่งตรงนี้เนี่ยแปลเป็นไทยก็คืออัตราส่วนหนี้สินต่อรายได้ซึ่ง DSR เนี่ยนะครับทุกคนจะชี้เป็นชี้ตายเราอยู่2อย่างเลยคือ1ธนาคารจะอนุมัติวงเงินสินเชื่อให้เราหรือไม่กับ2ถ้าเกิดอนุมัติเนี่ยจะอนุมัติออกมาเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับทุกคนอันนี้ฟังให้ดีนะเพดานของสัดส่วนสินเชื่อต่อรายรับที่ DSR จะคำนวณออกมาเนี่ยมักจะอยู่ที่ 40% ของรายรับหรือประมาณ 30-60 เท่าของรายรับนั่นเองฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราลองคิดคำนวณเล่นๆจากรายรับก็คือเงินเดือนประมาณ 15,000 บาทเนาะและเราสามารถชำระหนี้ได้สูงสุดที่ 40% ของรายรับนั่นแปลว่าเราจะสามารถชำระหนี้ได้อยู่ที่ 6,000 บาทต่อเดือนซึ่ง 6,000 บาทต่อเดือนเนี่ยมันก็เป็นวงเงินผ่อนสินเชื่อที่จะสามารถกู้กับธนาคารได้สูงสุดประมาณ 900,000 บาทนั่นเองซึ่งนั่นแปลว่าคนที่ฐานเงินเดือนประมาณ 15,000 บาทเนี่ยจะสามารถกู้เงินซื้อบ้านได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 900,000 บาททุกคนแต่ว่าเป็นต้องบอกตามตรงนะว่าสัดส่วนการคำนวณที่เป็นคำนวณให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ยมันเป็นแค่แบบการคำนวณจากเปเปอร์เท่านั้นซึ่งในกรณีจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็จะมีรายรับรายจ่ายสัดส่วนหนี้สินที่แตกต่างกันธนาคารก็จะมีการปล่อยกู้ออกมาได้แตกต่างกันบางคนอาจจะได้น้อยกว่านี้น้อยกว่า 900,000 บาทหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะได้ขึ้นไปถึง1ล้านบาท1ล้าน1แสนบาทเลยก็มีเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยต้องดูเป็นเคส by เคสไปแล้วก็ดูเงื่อนไขของธนาคารประกอบด้วยทีนี้ต่อไปทุกคนเงินเดือน 15,000 ถ้าจะซื้อบ้านแล้วนะธนาคารจะปล่อยกู้ออกมาเท่าไหร่หลายคนเริ่มสงสัยแล้วก็เมื่อกี้บอกไปแล้วนี่ว่าปล่อยออกมา 900,000 แล้วทำไมจะต้องทำหัวข้อนี้ขึ้นมาอีกอธิบายก่อนมันเป็นเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยที่เป็นบอกว่า DSR เนี่ยเขาจะปล่อยกู้ที่เพดานสูงสุดประมาณ 40% ของรายรับใช่ไหมแต่ว่าหัวข้อนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนลองมาดูเคสการปล่อยกู้จากธนาคารจริงกันบ้างว่าเขามีวิธีการคำนวณอย่างไรสัดส่วนดอกเบี้ยของวงเงินกู้เนี่ยเมื่อคิดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะกู้ได้เท่าไหร่ซึ่งอันนี้เป็นขออนุญาตยกตัวอย่างจากธนาคารกรุงศรีอยุธยาซึ่งเขาจะใช้การคำนวณเหมือนกับตัว DSR เลยก็คือภาระหนี้ไม่เกิน 40% ของรายได้คิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 7.5% ทุกคนฉะนั้นเนี่ยฐานเงินเดือน 15,000 บาทผ่อนเดือนละ 6,000 บาทกรณีไม่มีภาระหนี้อื่นๆเลยนะและก็ไม่ติดเครดิตบูโรด้วยวงเงินและก็ระยะเวลาผ่อนชำระเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละจะเห็นว่าวงเงินสูงสุดที่สามารถกู้ได้คือ 889,000 บาทในระยะเวลาการผ่อนชำระทั้งสิ้น 35 ปีนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูอีกสักกรณีหนึ่งก็คือคนที่อายุงานเนี่ยถึงอายุที่จะสามารถกู้ได้แล้วก็อายุตัวเนี่ยก็ยังน้อยผ่อนได้ยาวๆสเตทเมนต์ดีไม่มีหนี้จะกู้ได้เท่าไหร่ซึ่งโอเคแหละวิธีการคำนวณสัดส่วนหนี้สินต่อรายได้มันเหมือนกันก็คืออยู่ที่ 40% เนาะสูงสุดแต่มันจะมีบางกรณีจากบางธนาคารนะครับที่มีมาตรการจากทางรัฐเนี่ยเสริมเข้าไปด้วยไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้านหลังแรกอายุน้อยการงานมั่นคงไม่เคยมีประวัติการผิดชำระบางทีธนาคารจะสามารถปล่อยกู้ได้นะครับสูงสุดที่ 60-65% ของรายรับมาด้วยซ้ำไปซึ่งภาพนี้นะครับทุกคนเป็นตารางการขอสินเชื่อของแต่ละธนาคารที่เรารวบรวมมาจากเว็บไซต์ของแสนสิรินะซึ่งหลายคนก็แบบมาจากเว็บไซต์ของแสนสิริ
อันเนี้ยเราเช็คแล้วว่าค่อนข้างเชื่อถือได้เลยแหละรวมถึงก็มีคนที่ไม่รู้จักเนี่ยฐานเงินเดือนประมาณ 16,000 บาทก็สามารถกู้บ้านที่ราคา 1.7 ล้านได้จริงๆถ้าเกิดสเตทเมนต์ดีอายุน้อยงานเริ่มมั่นคง 1.7 ล้านสำหรับเงินเดือน 16,000 เนี่ยไปได้เป็นไปได้แน่นอนซึ่งข้อมูลต่างๆเนี่ยก็จะประมาณนี้หากใครที่อยากจะได้วงเงินเพิ่มจริงๆเนี่ยเป็นแนะนำเป็นในส่วนของการกู้ร่วมดีกว่าแต่อันนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ประเด็นของการแบบเงินเดือน 15,000 ซื้อบ้านได้ไหมเรื่องการกู้ร่วมเนี่ยเดี๋ยวไว้เราไปค่อยว่ากันใน EP ของการกู้ร่วมไปเลยดีกว่าทีนี้มาถึงส่วนสุดท้ายครับทุกคนที่เงินเดือน 15,000 และอยากจะมีบ้านเนี่ยจะกู้บ้านและน่าจะกู้ผ่านแน่นอนจะสามารถซื้อบ้านแบบไหนได้บ้างนะอันนี้เป็นข้อมูลที่เอามาฝากกันเล็กๆน้อยๆในการช่วยเลือกครับซึ่งต้องบอกตามตรงนะครับว่าในกรุงเทพเนี่ยหาบ้านราคานี้เนี่ยได้ค่อนข้างยากมากและต่อให้เป็นปริมณฑลออกไปหรือว่าเป็นแบบชานเมืองมากเนี่ยก็ค่อนข้างยากมากอยู่ดีนะคือวิธีการมองเนี่ยมันอยากให้ลองมองหาบ้านที่เป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะครับ1หรือ2ชั้นมี 1-2 ห้องนอนเป็นหลักคือให้เริ่มดูจากโครงการบ้านที่เป็นแบบประมาณนี้ก่อนเนอะซึ่งส่วนมากเนี่ยเขาจะอยู่ทำเลที่เป็นนอกเมืองแหละแต่ว่าถ้าเกิดเป็นทำเลนอกเมืองที่มันสามารถเดินทางเข้าเมืองได้สะดวกมีถนนใหญ่ที่ตัดเข้าเมืองโดยตรงเนี่ยมันก็เป็นทำเลที่ไม่เลวเลยนะตัวโครงการเนี่ยอาจจะต้องลองมองดูเป็น developer ที่เป็น developer ท้องถิ่นหน่อยคือไม่ใช่ว่าเจ้าใหญ่จะไม่มีบ้านราคาแบบนี้นะแต่ว่าให้เราเนี่ยอาจจะแบบเหลือบๆไปมอง developer ท้องถิ่นหน่อยมันจะช่วยเพิ่มโอกาสในการที่เราจะได้บ้านที่มันตอบโจทย์กับเรามากยิ่งขึ้นเช่นทางฝั่งพระประแดงสุขสวัสดิ์เนี่ยเขาจะมี developer ท้องถิ่นที่ทำหมู่บ้านเยอะมากเป็นแลนด์ลอร์ดของฝั่งนี้เลยหมู่บ้านเขาจะชื่อว่าวิเศษสุขนครทุกคนถ้าเกิดใครที่เคยขับรถผ่านมาแถวนี้เนี่ยมันจะมีตั้งแต่วิเศษสุขนคร1 2 3 4 5 6 7ยาวไปจนถึงเป็น10เลยก็มีเรียกว่าแบบเป็นเหมือนกับหมู่บ้านที่อยู่คู่กับคนในย่านนี้เลยซึ่ง developer ท้องถิ่นเหล่านี้เนี่ยมีข้อดียังไงอันดับแรกเลยคือเขาจะมีที่ดินในมือเนี่ยค่อนข้างเยอะมันทำให้เขาสามารถทำราคาบ้านได้ค่อนข้างดีนะคะค่อนข้างถูกกันแหละว่ากันตรงๆและด้วยความที่เขาอยู่ในทำเลนั้นมานานเนี่ยเขาจะมีความเข้าใจกลุ่มเป้าหมายของเขาซึ่งก็คือเราที่เข้าไปดูบ้านนั่นแหละว่าเราต้องการอะไรเราชอบบ้านแบบไหนบ้านแบบไหนที่จะเหมาะกับทำเลนี้และยิ่งเป็นเจ้าใหญ่แบบนี้เนี่ยทุกคนนั่นแปลว่าก่อนที่เขาจะขยายมันจนใหญ่โตแบบนี้เนี่ยเขาต้องได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากลูกค้าของเขาคือคนในแถวๆนั้นนั่นแหละนั่นแปลว่าวัสดุของเขาวิธีการสร้างของเขาเนี่ยมันจะต้องได้มาตรฐานแน่นอนหรือทุกคนถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยลองดูเป็นบ้านเอื้ออาทรก็ได้คือบ้านเอื้ออาทรของการเคหะเนี่ยเขาจะมีบ้านที่เป็นหลังๆเป็นบ้านเดี่ยวด้วยเนาะแต่ว่าอันเนี้ยต้องอาศัยจังหวะนิดนึงแล้วก็ต้องรอติดตามข่าวดีๆเพราะเวลาที่มีเฟสใหม่ที่เป็นบ้านเดี่ยวออกมาเนี่ยมันจะค่อนข้างหมดไวด้วยก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวก็จะประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับหัวข้อเงินเดือน 15,000 ซื้อบ้านได้ไหมคำตอบก็คือซื้อได้ที่วงเงินประมาณ 900,000 ถึง 1 ล้านบาทเนาะก็อาจจะต้องเลือกเป็นหมู่บ้านที่เป็น developer ท้องถิ่นหน่อยบ้านอาจจะเป็นหลังเล็กๆดูในวงเงินที่เราสามารถกู้ได้แล้วก็จ่าย cover ค่าตกแต่งค่าอะไรเพิ่มเติมได้ด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่กำลังจะซื้อบ้านและมีฐานเงินเดือนประมาณนี้เนี่ยมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถ inbox มาถามว่าในเพจ Condo News ได้หรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับแล้วก็สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าชอบคลิปทอล์คคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับและคลิปหน้าเนี่ยจะมาทอล์คกันเรื่องอะไรติดตามด้วยนะครับ